go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway, and in the driveway is a nice way. ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็เช่นเคยนะครับทางรันสต็อปก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาพบกับการติดตั้งชุดเบรกนะครับในรถรุ่นต่างๆสำหรับวันนี้ก็จะเป็นรุ่นของ Ford Wildtrak นะครับเป็นการติดตั้งชุดเบรกหลังจากดัมเบลดิสนะครับซึ่งจะเป็นชุดคิดของทางรันสต็อปนะครับพร้อมคาลิเปอร์4พอร์ตแบบน็อกดาวน์นะครับไม่ทราบว่าเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับซึ่งใช้รถที่หลังเป็นดัมไม่ว่าจะเป็น Vigo Fortuner หรือว่าเป็น D-Max นะครับอย่าง Wildtrak รุ่นนี้ก็เช่นกันนะครับอาจจะมีอาการเบรกตื้อบ้างหรือว่าเบรกไม่ได้ระยะดั่งใจบ้างนะครับวันนี้ครับทางรันสต็อปมีเคล็ดลับง่ายๆมาบอกเพื่อนๆกันนะครับเดี๋ยวเราตามมาดูครับว่าเคล็ดลับที่ว่าเนี่ยครับมีขั้นตอนยังไงกันบ้างตามมาชมกันเลยครับครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับชุดเบรกที่เพื่อนๆเห็นตรงหน้านี่นะครับก็คือจะเป็นคาลิเปอร์รุ่นตัว R3 รุ่นใหม่ทางรันสต็อปนะครับพร้อมจานไฮคาร์บอนในขนาด330มิลลิเมตรนะครับเคล็ดลับแบบง่ายๆนะครับหลังจากที่เพื่อนๆติดตั้งชุดเบรกหลังเนี่ยครับนอกจากจะทำให้เบรกดีด้วยแล้วนะครับลดอาการเบรกไหลได้แล้วยังทำให้ฟีลลิ่งในการเบรกเนี่ยครับนุ่มนวลเหมือนรถเก่งนะครับเหมือนดิสเบรก4ล้อในรถรุ่นอื่นๆเลยครับครับก็เสร็จสิ้นไปที่เราแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งชุดคิดหลังของ Ford Wildtrak ในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆครับที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องความรู้สาระเกี่ยวกับระบบเบรกนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับทางเพจ Rustop Official ของเรานะครับเดี๋ยวทางเราจะสัญญาจะมีอะไรดีๆเกี่ยวกับระบบเบรกมาฝากเพื่อนๆในคลิปต่อๆไปอย่างแน่นอนยังไงคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ